จับหมาดีๆค่ะลูกโอเคไปลูกไปโอเคค่ะหนูนามาซัมเมอร์ค่ะน้องหนูนาเฮ้เจ้าหมาไปไหนคะลูกเจ้าไทสันไปไหนคะหนูชอบไทสันใช่ไหมเห็นป่ะป่ะคุณนุ่นพ่อป้านานาพี่ๆเขาไปมาม่าปล่อยเชือกได้ไหมลูกมาม่าปล่อยอันนี้นะโอเคค่ะมาม่าปล่อยจับไปดีนะลูกนะซัมเมอร์มาหามาม่ากับปู่กับย่ามาม่าพักอยู่นี่นางนอนอยู่บ้านปู่กับย่าระวังนะลูกน้องหนูนาจ๋าฮัลโหลระวังหมาตัวใหญ่มันอยู่ตรงนั้นหนูรู้ไหมมันมีหมาตัวใหญ่อยู่ตรงนั้นลูกอย่าให้ไทสันไปอยู่ใกล้หมานะลูกนะโอเคฮะนี่มาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะฝั่งนู้นก็ได้โอเคเสมอกันบ้านแพ้บ้านมันหิวกระเป๋าหิวอาหารมากินน้ำกันหิวอาหารบ้านแพ้บ้านมันจังไรครับยอกกับสิพักกันเล่นกันเลียนเล่นกันเล่นเกมเลยนี่อย่างกันนี่พี่น้องไม่ถ้าพูดเถ่าม้วนม้วนถ้าใครเสมอฝรั่งพ่อนางคุณอิตาคุณง่ามองมองง่าที่รักทุมัดขี้แมวขี้หมาเยอะคิดวันทูบีคุงอะเฉียดด็อกเฉียดแคทอะน้องนาออกมาลูกออกมาไปเล่นตรงนู้นปะเล่นกลับมาเฮ้ยเดี๋ยวมาดูซิน้องเป็นไรน้องเป็นไรไหมอุ้มน้องดีๆนะลูกนะอุ้มน้องดีๆนะคะโอเคจับน้องลงโอเคเอาน้องลงอย่าให้น้องโดนขี้นะจับไปดีลูกจับไปดีหนูจับเชือกด้วยนั่นแหละจับเชือกโยโจับมาดีๆนะลูกนะอย่าให้โดนขาหมานะที่ตมาหุ่นมาอีกตัวหนึ่งตัวบังไงชีวิตฉันมีตมานำชีวิตจะมีแต่มานำจังเลยพวกเจ้าสิเขาเจ้าสิพากันบาร์บีคิวพี่น้องคนเป็นประมาณ50เป็นร้อยคนพุ่นละอยู่ฟังพุ่นอยู่พุ่นอีกอยู่ฟังพุ่นอีกคนประมาณร้อยกว่าละเขาเจ้าสิบาร์บีคิวกันพญายศอันยศเนี่ยเราบาร์บีคิวเราเป็นเชฟนอกเราเป็นกุ๊กระดับเออเราเห็ดข้าวเดียวฝรั่งคนละเงือกไหลบ้านใครบ้านมันมาซัมเมอร์กันอุ้ยมวนก็สิคือบุญไพรเวทบ้านเฮาเราค่อยว่าถ้าเป็นบ้านเฮากับบุญต้อนรับสงกรานต์นั่นแหละพี่น้องต้อนรับหน้าฮ้อนหน้าฮ้อนใกล้สิหมดแล้วเลยอีกครึ่งนึงจังซั่นล่ะอ่ะลูกอ่ะจับไปดีนะจับไปดีลูกเฮ้ยค่ําทายซันค่ําค่ําที่มัมมะทายซันค่ําครอบครัวทุกข์สู่ตายค่ํามาลูกมาไทสันค่ำที่มาม่าอิสเบลค่ำโยอุ้มเบาๆลูกอุ้มน้องเบาๆอุ้มน้องเบาๆลูกเอามาหน่อยสิมาบ้านลูกสิน้องเป็นไรน้องปวดท้องเปล่าปวดท้องเปล่าเอาจับดูท้องน้องสิน้องปวดท้องไหมลูกน้องปวดท้องไหมโอ้ยไทสันปวดท้องโอ้ยไทสันกินข้าวไทสันกินข้าวไม่ทันกินข้าวกับอะไรคะลูกกินกับอะไรคะไทสันกินอะไรคะกินลูกชิ้นกินลูกชิ้นเนื้อใช่ไหมลูกชิ้นเนื้อแล้วก็อะไรอีกคะลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ขนมใช่ไหมลูกฮะโกดิบใช่ไหมลูกชิ้นเนื้อมานั่นแหละพี่น้องลูกชิ้นของมาล่ะมีดบอลอาหารมานั่นแหละค่ะแล้วก็โกดิบอาหารมานั่นแหละเป็นของมาโอ้ยชีวิตฉันมีแต่มานำโอ้ยช่วงหนูนากับหมาน้อยไปแล้วจ้าจุบจุบจับจับจุบจุบเพคะ